คุณเคยหรือไม่ที่อ่านนิยายและจินตนาการโลดแล่นอยากจะสานต่อที่อ่านไว้เป็นอีกแนวทางหนึ่งดูการ์ตูนแล้วขัดใจว่าทำไมตัวละครมันถึงได้โง่จังดูหนังแล้วรู้สึกว่าตรงนี้เราน่าจะทำอย่างนี้มากกว่าวันนี้ผมขอมาเสนอเครื่องมือสำหรับทำสิ่งนั้น TRPG คือเครื่องมือสำหรับสร้างสรรค์เรื่องราวของคุณหรือเอาตัวคุณโลดแล่นไปในเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อยากลองแต่งนิยายสักเรื่องหนึ่งนักพากย์ที่อยากฝึกฝนนักวาดที่อยากได้แรงบันดาลใจใหม่ๆหรือแค่กลุ่มคนธรรมดาที่อยากจะมีเวลาที่ดีร่วมกัน TRPG จะเป็นคำตอบที่ดีของคุณว่าแล้วเรามาเล่นไปด้วยกันเถอะกับผม GM Warmillion Want to T ไปลุยกันเลยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงว่า TRPG หรือที่เรียกกันเต็มๆว่า TTRPG หรือ VTTRPG คืออะไรเราจะเล่นกับมันยังไงเราต้องมีอะไรบ้างในการเล่นและ TRPG ที่นิยมในปัจจุบันมีอะไรบ้างเราจะมาเริ่มกันก่อนด้วยคำที่ผมว่าทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกันดี RPG RPG ย่อมาจาก Role Playing Game แปลว่าเกมสวมบทบาทนั่นเองแต่การเล่นเกมสวมบทบาทมันคืออะไรการเล่นเกมสวมบทบาทก็คือการที่เราเอาตัวเราเข้าไปเล่นไปสมมติว่าตัวเราเป็นตัวเอกอยู่ข้างในเกมนั้นไม่มีความจำเป็นที่ต้องสร้างตัวละครเองก็ได้แค่เรารู้สึกว่าเราคือตัวเอกในเกมนั้นก็พอคำถัดมาที่ผมจะขอพูดถึงคือคำว่า TT ซึ่งย่อมาจากคำว่า Tabletop ก็คือการเล่นบนโต๊ะนั่นเองทุกท่านอาจจะนึกถึงบอร์ดเกมไม่ว่าจะเป็นเกมเศรษฐีแวร์วูฟอวารอนหรือแม้แต่ไพ่นั่งเล่นด้วยกันบนโต๊ะด้วยกฎต่างๆไม่ว่าจะเป็นป๊อกเด้งผสม10จับคู่นั่นก็ใช่และสุดท้าย V นั้นย่อมาจากคำว่า virtual ในที่นี้มันหมายถึงการเล่นออนไลน์นั่นเองตั้งแต่โรคระบาดโควิด -19 เข้ามามีผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างมากการมานั่งล้อมวงเพื่อเล่นอะไรกันสักอย่างนั้นย่อมไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่ประกอบกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปยังไม่หยุดหย่อนทำให้ผู้คนบางกลุ่มรู้สึกว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายและนัดวันเดินทางเพื่อไปเล่น TRPG อีกต่อไปดังนั้นการเล่นออนไลน์จึงเป็นอีกหนทางหนึ่งอันสะดวกสบายในการเล่น TRPG นั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นเสน่ห์เก่าๆการนั่งล้อมวงจิบเบียร์สบายๆนั่งเล่น TRPG กับกลุ่มเพื่อนนั้นก็ยังคงอยู่ตลอดไปเพราะอย่างนั้นไม่ว่าคุณจะนั่งล้อมวงเล่นด้วยกันบนโต๊ะหรือแค่การเล่นออนไลน์ที่บ้านแต่ละอย่างก็ล้วนมีข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเองไม่ได้มีอย่างไหนที่ดีกว่ากันแต่อย่างใดเอาล่ะจบแล้วสำหรับเรื่องแรกตอนนี้ทุกท่านคงมีคำถามสงสัยอยู่ในหัวว่าเราจะเล่นเกมสวมบทบาทกันบนโต๊ะได้อย่างไรโดยพื้นฐานแล้วการเล่นเกมนั้นต้องมี1คนเป็น GM หรือก็คือเกมมาสเตอร์ GM นั้นมีหลายชื่อเรียกตามแต่ TRPG ที่เล่นกันโดยแต่ละ TRPG จะเรียกแตกต่างกันออกไปเพื่อความอินในบทบาทแต่โดยรวมแล้ว GM ทำหน้าที่เตรียมสร้างเรื่องราวและบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับ PC หรือ Player หรือคือผู้เล่นซึ่งอยู่ในเรื่องราวนั้นนั่นเองจากนั้นผู้เล่นจะทำการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่ตัวเองได้เจอและเนื่องจากมันเป็นเกม GM จะตัดสินใจให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋าว่าสิ่งที่ผู้เล่นได้เลือกกระทำลงไปนั้นประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดหรือถ้ามันไม่สำเร็จมันแย่ขนาดไหนจากนั้น GM จะบอกเรื่องราวต่อไปว่าที่ทำไปนั้นเกิดผลกระทบอย่างไรและเกิดเรื่องราวอะไรต่อให้ผู้เล่นตัดสินใจเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนจบเกมต่อไปผมจะขอพูดถึงว่าถ้าจะเล่น VTTRPG ต้องมีอะไรบ้างอย่างแรกที่เราต้องมีแน่นอนครับว่าเราต้องมีกลุ่มคนที่จะเล่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Player หรือ Game Master ก็ตามบางคนอาจจะโชคดีมีกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวที่พร้อมจะเล่นไปกับคุณ
และอาจจะลองเป็นเกมมาสเตอร์ไปพร้อมๆกับคุณแต่แน่นอนว่าพวกเราทุกคนนั้นไม่ได้โชคดีขนาดนั้นหลักๆแล้วในประเทศไทยที่เรานิยมหากลุ่มผู้เล่นและเกมมาสเตอร์คือกลุ่ม Dungeons and Dragons Thailand ใน Facebook นั่นเองในกลุ่มต่างๆใน Facebook เนี่ยจะมีคนโพสต์หาไม่ว่าจะเป็นหาคนที่มาร่วมปาร์ตี้ไปเล่นด้วยกันหา GM มารันเกมให้หรือหาทั้งสองอย่างเลยก็มีนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมของคนที่ต้องการเล่นบนโต๊ะของร้านบอร์ดเกมต่างๆและกลุ่ม Discord ของคนที่ต้องการเล่นแบบออนไลน์ต่างๆอีกมากมายสิ่งต่อไปที่เราต้องมีคือโปรแกรมหรือสถานที่สำหรับเล่นเกมจะขอกล่าวถึงสถานที่กันก่อนหลังจากที่เราได้คนและเวลาที่พร้อมที่จะเล่นด้วยกันแล้วสถานที่ที่ง่ายที่สุดย่อมเป็นร้านบอร์ดเกมที่สนับสนุนการเล่น TRPG นั่นเองอันเนื่องมาจากร้านบอร์ดเกมพวกนั้นเนี่ยมักจะมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่เสมอๆเราไม่จำเป็นต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็น GM หรือนั่งอ่านกฎของ TRPG ที่เราจะเล่นเราเพียงแค่สมัครกิจกรรมและเดินเข้าไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อนของเราได้เลยและแน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นที่ร้านบอร์ดเกมเท่านั้นเรายังสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ตามแต่ที่กลุ่มของเราจะสะดวกใจในการเล่นแค่นั้นก็พอต่อมาจะพูดถึงการเล่นออนไลน์การเล่นออนไลน์ในแง่ของสถานที่นั้นมันก็คือโปรแกรมสำหรับพูดคุยคุณสามารถใช้ได้ตามแต่ที่คุณสะดวกไม่ว่าจะเป็นคุณจะ call ทาง LINE ใช้ Microsoft Teams แต่ที่ผมแนะนำและเป็นที่นิยมกันนั่นก็คือโปรแกรม Discord ตัว Discord นี้เป็นโปรแกรมที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางและยาวนานทั้งในและนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นการมีตติ้งเพื่อคุยงานการเล่นเกมทั่วๆไปแต่ที่สำคัญที่สุดตัว Discord มีบอทหรือ AI เพื่อซัพพอร์ตในการเล่น TRPG นั่นเองนั่นจึงทำให้ Discord เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดในการใช้เล่น TRPG ในประเทศไทยนั่นเองโดยทั้งนี้เรายังสามารถหาคนเล่นด้วยในกลุ่ม Discord ที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเล่น TRPG โดยเฉพาะได้อีกด้วยเมื่อเรามีคนมีสถานที่ต่อมาเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ในการเล่นจริงๆแล้วสิ่งจำเป็นในการเล่น TRPG นั้นมีแค่ 1. หนังสือกฎหรือก็คือ Rule Book ของ TRPG นั้นๆ 2. กระดาษและปากกาแค่นั้นเลยคุณก็จะสามารถเล่น TRPG ได้แล้วเพราะอย่างนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือบนโต๊ะก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นทางเลือกเป็นส่วนเสริมที่เราอยากจะใช้ตามความอยากตามความสะดวกสบายทั้งสิ้นผมขอเริ่มที่การเล่นบนโต๊ะกันก่อนสิ่งแรกที่ผมจะนำเสนอนั้นก็คือมินิเอเจอร์หรือฟิกเกอร์ขนาดเล็กหรือที่เรียกกันเป็นภาษาทั่วไปหน่อยก็คือมันก็คือตุ๊กตานั่นเองเราจะใช้ของพวกนี้แหละเป็นตัวแทนของตัวละครผู้เล่นของ NPC หรือ Non Player Character ที่ถูกควบคุมโดย GM เช่นเดียวกับมอนสเตอร์และบอสต่างๆเช่นกันคุณสามารถไปซื้อได้ตามร้านบอร์ดเกมที่สนับสนุนเช่นร้าน Legendary War Game หรือคุณอาจจะสั่งออนไลน์หรือที่มีตามห้างหรือแม้แต่สร้างเองจากเครื่อง 3D Print ก็ได้เช่นกันแต่ที่คุณจะสะดวกสิ่งที่2ก็คือแมปหรือภาพต่างๆในที่นี้เนี่ยก็คือแผนที่ที่จะให้ตัวละครของคุณเนี่ยเดินหรือสำรวจไปในโลกในเรื่องราวของคุณกว่าจะหารูปทางอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นเสิร์ชเอาจาก Google หาคำว่า Tabletop Map คุณก็จะเจอแมปต่างๆแจกฟรีมากมายตาม Pinterest หรือที่อื่นๆก็ตามคุณอาจจะซื้อแมปแบบลบได้คล้ายๆกระดานไว้บอร์ดคุณแม้กระทั่งสร้างแมปเองได้ด้วยโปรแกรมสำหรับสร้างแมป TRPG โดยเฉพาะอย่างเช่น Dungeon Alchemy หรือ Incarnate แล้วก็ปริ้นออกมาซึ่งโปรแกรมพวกนี้เนี่ยครับผมจะขอพูดถึงในคลิปต่อๆไปเอาล่ะเราจะมาพูดถึงการเล่นออนไลน์กันบ้างโดยปกติแล้วหากเราเล่นบนโต๊ะเนี่ยหนังสือกฎและ Character Sheet หรือใบแสดงรายละเอียดของตัวละครนั้นจะเป็นรูปแบบหนังสือหรือกระดาษแต่หากเราเล่นออนไลน์สิ่งที่เรานิยมสำหรับหนังสือและกระดาษนั่นก็คือเว็บไซต์ D&D Beyond นี่เป็นเว็บไซต์ Official ของทางการ Dungeons and Dragons สำหรับคนที่ต้องการเล่น Dungeons and Dragons เ
ว็บไซต์ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการสร้างตัวละครและการซื้อหนังสืออ่าน เช่นเดียวกันหากเราต้องการเล่น TRPG อื่นๆที่ไม่ใช่ Dungeons and Dragons เราก็มีเว็บไซต์ลักษณะเดียวกันกับ D&D Beyond นั่นก็คือเว็บไซต์ Demiplane และหากคุณหาหนังสือ TRPG จากเว็บไซต์ Demiplane ไม่เจอ คุณสามารถหาซื้อทางรูปแบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ Roll20 และสุดท้ายหากคุณไม่เจอจริงๆ คุณสามารถหาได้จากเว็บ Right to RPG หรือซื้อโดยตรงได้จากเว็บไซต์ผู้ผลิต หากแต่ Right to RPG จะไม่มีฟังก์ชันช่วยเหลือในการสร้างตัวละครนั่นเอง และหากคุณไม่อยากเสียเงินไปกับการเพิ่มออปชันในการสร้างตัวละครในเว็บไซต์ D&D Beyond แล้วก็สิ่งที่คนนิยมใช้กันก็คือ G Sheet หรือที่เรียกกันเต็มๆว่า Google Sheet มันก็คือไฟล์ใบรายละเอียดตัวละครที่มีคนเขาทำแจกไว้ตามอินเทอร์เน็ตนั่นเองต่อมาเราจะมาพูดถึงโปรแกรมที่เรานิยมใช้กันในการเล่น TRPG หากบนโต๊ะมีมินิเอเจอร์และแมปแล้วก็ทางออนไลน์ก็มีโปรแกรมเฉพาะสำหรับการเล่น TRPG เช่นเดียวกันและโปรแกรมที่นิยมใช้เล่นกันทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกก็คือ 1. Foundry VTT 2. Roll20 3. Obeah Rodeo และอย่างสุดท้าย Fantasy Grounds โดยโปรแกรมพวกนี้มีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันออกไปซึ่งผมจะขอลงลึกในรายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะครับก่อนที่เราจะไปกันต่อผมขอสรุปให้ทุกท่านดูอย่างง่ายๆก่อนนะครับอย่างแรกต้องหาคนเล่นด้วยทุกท่านอาจจะหาได้ในกลุ่ม Facebook Dungeons and Dragons Thailand อย่างที่ 2 ใช้โปรแกรม Discord สำหรับพูดคุยหรือหาเพื่อนเล่นอย่างที่ 3 ใช้โปรแกรม D&D Beyond สำหรับเกม Dungeons and Dragons หรือ Demiplane สำหรับ TRPG อื่นๆเพื่อซื้อหนังสือไว้อ่านและสร้างตัวละครอย่างที่ 4 สมัครเว็บไซต์สำหรับการเล่น TRPG ตั้งแต่ที่ GM ต้องการใช้เช่น Roll20 เป็นต้นและอย่างสุดท้ายที่ทุกคนต้องไม่ลืมคือการ Enjoy กับการเล่น TRPG นะครับเอาล่ะครับต่อไปผมจะขอพูดถึง TRPG ที่นิยมเล่นกันตามสตรีมต่างๆนั้นมันมีอะไรกันบ้างแน่นอนธีมแรกที่เราจะกล่าวถึงก็คือแฟนตาซีหากทุกท่านนึกถึงเอลฟ์ออร์คเวทมนต์และการผจญภัยคงไม่พ้นเกมนี้ Dungeons and Dragons เป็น TRPG ที่รับความนิยมมากที่สุดบนโลกใบนี้ณเวลานี้นั่นทำให้มันได้รับการถ่ายทอดในรูปแบบต่างๆนอกเหนือจาก TRPG มากมายไม่ว่าจะเป็นนิยายการ์ตูนซีรีส์หรือภาพยนตร์และจะเป็นแม่แบบของภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องอีกด้วยเนื่องจากความโด่งดังของมันทำให้ Dungeons and Dragons เป็น TRPG ที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการเล่นจำหน่ายหรือแจกฟรีมากที่สุดดังนั้นผมจึงอยากให้คำแนะนำแก่ผู้เล่นใหม่ไร้ประสบการณ์ซึ่งต้องการก้าวเข้ามาสู่การเล่น TRPG เป็นครั้งแรกนั้นให้มาลองเล่น Dungeons and Dragons ก่อนเป็นเกมแรกเกมต่อไปที่ผมจะพูดถึงนั้นยังคงอยู่ในแนวเดียวกันนั่นก็คือ Pathfinder และ Starfinder ซึ่งมีผู้สร้างเป็นคนเดียวกันและได้รับความนิยมรองลงมาจาก Dungeons and Dragons สำหรับตัว Pathfinder นั้นเปรียบเสมือน Dungeons and Dragons ที่มีระบบการเล่นที่ซับซ้อนและสมเหตุสมผลกว่าแต่ก็แลกมาด้วยความยุ่งยากในการเล่นที่มากกว่า Dungeons and Dragons เช่นกันและหากทุกท่านอยากนั่งยานอวกาศออกไปสำรวจเจอสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่ท่ามกลางทะเลแห่งดวงดาว Starfinder จะพาทุกท่านผจญสู่โลกอวกาศด้วยกฎที่คล้ายกับ Pathfinder ทำให้คนที่เล่น Pathfinder อยู่แล้วนั้นไม่ต้องการกฎใหม่มากมายนักในการเล่น Starfinder และจากสถิติในบางครั้งคนนิยมเล่น Starfinder มากกว่า Pathfinder ซะอีกต่อไปผมจะขอพูดถึงสตรีมต่อไปนั่นก็คือไซไฟนั่นเองเราคงไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยสำหรับเกมนี้ Cyberpunk Red Cyberpunk ตำนานไซไฟสุดโด่งดังที่ได้รับการนำไปทำหนังอนิเมะและเกมอันโด่งดังภายในภาค Red นั้นจะนำเราไปสัมผัสถึงโลกอนาคตที่ทุนนิยมเป็นใหญ่ Cyberpunk Red เป็น TRPG ที่มีระบบต่างๆซับซ้อนมากทั้งต่อผู้เล่นและ GM การนั่งทำหรือสุ่มภูมิหลังตัวละครต่างๆของผู้เล่นนั้นทั้งน่าสนุกและปวดหัวไปในตามๆกันแต่ถึงอย่างนั้นความสนุกของการได้โรลเพลย์ในโลกของไซเบอร์พังนั้นก็ไม่มีอะไรมาแทนที่มันได้เลยนอกจากนั้นเรายังมีไซเบอร์พัง Shadowrun หากคุณอยากเป็นเอลฟ์ที่มีเวทมนต์ในโลกที่มีปืนยิงกันแบบไซเบอร์พังแล้วก็ไซเบอร์พัง Shadowrun จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของคุณตามสถิติแล้วโดยปกติไซเบอร์พัง Shadowrun จะมีคนเล่นมากกว่าภาคไซเบอร์พัง Red ซะอีกนะแต่ว่าในปัจจุบันนั้น
Shadowrun นั้นมีช่องโหว่ขนาดใหญ่อยู่ในกฎการเล่นของมันเองทำให้กระแสของ Shadowrun ตอนนี้เนี่ยตกลงไปแล้วคงจะเป็นไซไฟไปไม่ได้หากเราไม่พูดถึงหุ่นยนต์ด้วยการแยกระบบคนขับกับหุ่นยนต์ออกจากกันการปรับแต่งหุ่นสุดละเอียดและตัวเลือกที่มากมายหลากหลาย Lancer ยืนหนึ่งสำหรับผู้ที่รักหุ่นยนต์ทุกคนต่อไปผมจะกล่าวถึงแนวสืบสวนสยองขวัญเราจะเสีย Insanity ไปด้วยกันกับ Call of Cthulhu ด้วยระบบ Sanity เรียกอย่างหนึ่งว่าค่าเสียสติสุดฮาร์ดคอร์การดำเนินเนื้อเรื่องตามนิยายสไตล์ HP Lovecraft ที่มีความลึกลับและกลมกล่อม Call of Cthulhu จึงยืนหนึ่งใน TRPG แห่ง Horror ทั้งมวลน่าจะมี TRPG ที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจของเกม Dungeons and Dragons อย่าง Warhammer เจ้าแห่ง War Game ซึ่งผันตัวมาทำ TRPG เช่นเดียวกันหรือจะเป็น The One Ring ในโลกของ The Lord of the Ring ของ Tolkien Star Wars The Walking Dead Diablo Vampire the Masquerade ที่ทำให้คุณได้เล่นเป็นแวมไพร์หรือมนุษย์หมาป่า Blade in the Dark ที่ทำให้คุณได้โรลเพลย์ขโมยเงินหรือสิ่งของมีค่า TRPG จะเป็นประตูแห่งจินตนาการที่จะพาคุณและเพลเยอร์ของคุณไปสู่การผจญภัยอันไร้ที่สิ้นสุดสู่เรื่องราวของคุณ